ตัวอย่างแรกอันนี้นะครับเราหาลิมิตของ 2x ส่วนด้วย x ลบ 3 เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางด้านบวกมาคิดในใจกันก่อนนะครับในตัวอย่างอันนี้เราหาลิมิตของ 2x หารด้วย x ลบ 3 เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางด้านบวกเดี๋ยวเราลองมาคิดในใจกันก่อนนะครับตอนนี้ x ของเราเข้าใกล้ 3 ทางด้านบวกหมายความว่าค่า x ของเราเนี่ยเราสนใจค่า x ที่มันเยอะกว่า 3 ไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้า x ของเราเนี่ยมันเกือบ3 2x ตรงเนี้ยก็จะเกือบ6ถูกไหมครับก็คือจะเกิน6ไปนิดหนึ่งแล้วก็ถ้า x ของเรามันเกือบ3แต่เกือบไปทางด้านที่มันมากกว่าดังนั้น x ของเรามันมากกว่า3ถูกไหมครับตัวมากลบด้วยตัวน้อยดังนั้น x ลบ3เนี่ยเป็นบวกแน่ๆแต่เกือบ0แต่ไปในทางด้านที่มันมากกว่า0เพราะฉะนั้นเกือบ6หารด้วยเกือบ0เป็นอินฟินิตี้แน่ๆละทีนี้ถามว่ามันเป็นบวกหรือลบก็มาดูที่เครื่องหมายกันครับว่าข้างบนเป็น6ยังไงก็บวกทีนี้ไอ้ตรง0ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวขั้นกลางระหว่างบวกกับลบพอดีแต่บังเอิญตัวนี้เป็น0ด้านบวกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยมีค่าเป็นบวกเหมือนกันนะครับดังนั้นบวกหารบวกก็ย่อมได้บวกเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็นบวกอินฟินิตี้ทีนี้ตอนนี้เราคิดในใจละได้คำตอบมาละเก็บไว้ในใจก่อนทีนี้เราจะเขียนอธิบายยังไงดีห้ามเขียน6หารด้วย0เด็ดขาดนะครับส่วน0ไม่นิยามนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าลิมิตไม่ใช่การแทนค่าเราต้องให้เหตุผลให้ได้ครับว่าทำไมมันถึงเป็นบวกอินฟินิตี้เพราะฉะนั้นสเต็ปแรกก็คือแสดงว่าฟังก์ชันอันนี้เป็นบวกหรือเป็นลบสเต็ปที่2แสดงว่าฟังก์ชันอันนี้ไม่มีขอบเขตเพราะฉะนั้นสเต็ปที่1เขียนอธิบายนะครับว่าเนื่องจากว่า x เข้าใกล้3ทางด้านบวกนะครับดังนั้นหมายความว่า x เนี่ยมันมากกว่า3ถูกไหมถ้า x มากกว่า3หมายความว่า x ลบ3ก็ต้องมากกว่า0แน่ๆเนาะและเหมือนกันครับเราสนใจ x ลบ3แล้วเราก็สนใจ 2x ตอนนี้เราได้ x ลบ3ไปแล้วเรียบร้อยว่าเป็นบวกเราเหลือ 2x เราก็เอา2ไปคูณที่สมการตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x ลบ3มากกว่า0และ 2x มากกว่า6ซึ่ง6เนี่ยมันมากกว่า0เพราะฉะนั้น 2x หารด้วย x ลบ3ก็เลยมากกว่า0ถูกไหมครับเมื่อ x มากกว่า3ข้อแรกเสร็จแล้วเรียบร้อยจากข้อสรุปอันนี้เราก็ได้ว่าโอเคถ้า x เข้าใกล้3ทางด้านบวกก็คือเข้าใกล้3ทางด้านที่มันมากกว่า3ไอ้เจ้าค่าของฟังก์ชันเป็นบวกนะครับทีนี้ข้อที่2ครับเราต้องแสดงว่าฟังก์ชันตัวนี้ไม่มีขอบเขตแต่เราจะใช้วิธีการเขียนอธิบายก็เนื่องจาก x เข้าใกล้3นะครับดังนั้น 2x จึงมีค่าเข้าใกล้6เข้าใกล้6แต่ไม่ใช่6และ x ลบ3จึงมีค่าเข้าใกล้0เข้าใกล้0ก็คือมีค่าน้อยมากๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขียนอธิบายเพิ่มนิดนึงครับ x ลบ3มีค่าเข้าใกล้0หมายความว่า x ลบ3มีค่าน้อยมากๆเพราะฉะนั้น 2x หารด้วยจำนวนที่ตัวเล็กมากๆซึ่งก็คือ x ลบ3จึงไม่มีขอบเขตนะครับดังนั้นเราเสร็จแล้วเรียบร้อยข้อ1เราแสดงแล้วว่าฟังก์ชัน f(x) ของเราเป็นบวกนะครับเมื่อ x เข้าใกล้3แล้วก็ข้อ2ฟังก์ชัน f(x) ของเราก็ไม่มีขอบเขตดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ครับว่ามันเป็นอินฟินิตี้แน่ๆแล้วก็เป็นบวกอินฟินิตี้ด้วยนะครับก็เลยสรุปได้ว่าลิมิตของ 2x หารด้วย x ลบ3เมื่อ x เข้าใกล้3ทางด้านบวกมีค่าเท่ากับบวกอินฟินิตี้ถัดมาหาค่าของลิมิตของ x กำลัง2บวก 2x ลบ3หารด้วย x กำลัง2บวก 2x ลบ15เดี๋ยวเราลองแอบคิดในใจก่อนพยายามหาเป้าให้เจอก่อนลองแยกตัวประกอบดูว่าแยกได้ไหมนะครับก้อนบนเนี่ยมันเป็น x บวก3กับ x ลบ1ก้อนล่างเนี่ยมันเป็น x บวก5
หารด้วย x ลบ 3ทีนี้เรามาคิดกันครับตอนนี้ลิมิตของเรา x เข้าใกล้3ทางด้านลบแสดงว่า x น้อยกว่า3ไปนิดนึงแสดงว่าตอนนี้เรายังสนใจค่า x ที่เป็นบวกแหละคือเข้าใกล้3อยู่ดังนั้นเราสนใจค่า x ที่มันเป็นบวกคือเราจะไม่สนใจ x ที่แบบติดลบ10อย่างเงี้ยไม่สนใจเพราะว่าลบ10กับ3นี่มันห่างไกลกันมากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรายังสนใจค่า x ที่ใกล้ๆ3ดังนั้น x เป็นบวกเราสนใจ x เป็นบวกนะครับนั่นหมายความว่าถ้า x เป็นบวก x บวก3 x บวก5อันนี้เป็นบวกแน่ๆอยู่แล้วนะครับถัดมาครับ x ของเรามันเข้าใกล้3ดังนั้น x ลบ1ตรงนี้ก็เป็นบวกแน่ๆเลยแล้วก็มาดูตัวนี้ครับตัวเจ้าปัญหา x ของเราเข้าใกล้3ทางด้านลบถ้าเข้าใกล้3ทางด้านลบหมายความว่า x มันน้อยกว่า3ถูกไหมครับดังนั้นก้อนนี้ติดลบดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยอันนี้เป็นบวกแล้วก็ลบเมื่อ x เข้าใกล้3เนี่ยไอ้เจ้าก้อนนี้มันมีค่าติดลบทีนี้ลองมาดูกันครับว่ามันอันบาวไหมจริงๆก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเกือบ0นะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยมันเข้าใกล้ตัวเลขหมดเลยถูกไหมครับอันนี้เข้าใกล้เลขบวกตัวหนึ่งอันนี้เข้าใกล้เลขบวกตัวหนึ่งอันนี้ก็เข้าใกล้เลข2ถูกไหมครับแต่อันเนี้ยเข้าใกล้0เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวหนึ่งหารด้วยตัวเลขที่เกือบ0นั่นหมายความว่าไอ้เจ้าทั้งก้อนเนี้ยก็ไม่มีขอบเขตนะครับมันก็จะโตไปได้เรื่อยๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้เล็งเอาไว้ในใจแล้วว่ามันน่าจะตอบลบอินฟินิตี้นะครับเพราะฉะนั้นมาดูสเต็ปแรกก่อนครับว่าแสดงว่าฟังก์ชันตัวนี้จะมีค่าติดลบนะครับเมื่อ x เข้าใกล้3ด้านลบสเต็ปที่1เนื่องจากว่า x เข้าใกล้3ทางด้านลบตอนนี้เราสนใจ x เข้าใกล้3ทางด้านลบนะครับเพราะฉะนั้นผมตีกรอบให้มันก่อนว่าเราสนใจ x ด้านที่มันน้อยกว่า3แต่เราจะไม่ไปไกลจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงพิจารณาเฉพาะ x แค่บางตัวที่มันอยู่ใกล้ๆ3นะครับเราจะไม่สนใจว่า x เท่ากับลบ10อย่างที่เราพูดนะครับเราไม่สนใจในกรณีนั้นนะครับเนื่องจากว่า x เข้าใกล้3ทางด้านลบดังนั้นเราจึงพิจารณากรณีที่ x เนี่ยมันน้อยกว่า3แต่เราก็ไม่ไปไกลมากนักก็ตีกรอบอยู่ระหว่าง2กับ3ก็พอนะครับหรือใครอยากจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตรงนี้เป็น 2.5 ก็ได้นะครับจริงๆเปลี่ยนเป็นเลขอะไรก็ได้ครับตราบเท่าที่เรายังคงสามารถแสดงไอ้เจ้าตัวนี้ว่ามันเป็นลบได้เพราะฉะนั้นเราสนใจค่า x เฉพาะ x ที่อยู่ระหว่าง2กับ3ขอโทษนิดนึงครับอันนี้เมื่อกี้เราแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก3 x ลบ1หารด้วย x บวก5 x ลบ3ตอนนี้ x ของเรามีค่าอยู่ระหว่าง2กับ3เราต้องหา x บวก3ถูกไหมครับ x บวก3ก็บวก3เข้าไปทั้งสมการตัวนี้ก็จะกลายเป็น x บวก3ก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง5กับ6และก็เอา5บวกตลอดทั้งสมการตรงนี้ x บวก5ก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง7กับ8ต่อมาหา x ลบ1นะครับ x ลบ1อันนี้ก็ลบ1ตลอดทั้งสมการนะครับ x ลบ1ก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง1กับ2แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับหา x ลบ3 x ลบ3ตรงนี้ก็ x ลบ3จะมีค่าอยู่ระหว่างลบ1กับ0นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนแล้วว่าเจ้าเนี้ยมีค่าอยู่ระหว่าง5กับ6เป็นบวกแน่ๆอันนี้มีค่าอยู่ระหว่าง7กับ8ก็เป็นบวกแน่ๆอันนี้มีค่าอยู่ระหว่าง1กับ2ก็เป็นบวกแน่ๆอันนี้มีค่าอยู่ระหว่างลบ1กับ0ติดลบชัวร์ๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x กำลัง2บวก 2x ลบ3หารด้วย x กำลัง2บวก 2x ลบ15อันนี้บวกคูณบวกหารบวกหารด้วยลบถูกไหมครับก็จะติดลบนะครับเมื่อ x มีค่าอยู่ระหว่าง2กับ3นะครับงั้นสเต็ปแรกเสร็จไปเรียบร้อยนะครับสเต็ปที่2ครับเรามาดูว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้3ทางด้านลบแต่แสดงว่าฟังก์ชัน f(x) ของเราเนี่ยมันอันบาวได้ยังไงก็
เขียนอธิบายแบบเมื่อกี้นะครับเนื่องจากว่า x เข้าใกล้3ทางด้านลบทำให้ x บวก3เข้าใกล้6ถูกไหมครับแล้วก็ x ลบ1มีค่าเข้าใกล้2 x บวก5มีค่าเข้าใกล้8และก็ x ลบ1มีค่าเข้าใกล้0แต่เป็น0ทางด้านลบเข้าใกล้0แต่ไม่เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวส่วนมันเข้าใกล้0แล้วเราก็เลยได้ว่าฟังก์ชัน f เนี่ยนะครับไม่มีขอบเขตเมื่อ x เข้าใกล้3ทางด้านลบเพราะฉะนั้นรวมผลลัพธ์จากข้อ1แล้วก็ข้อ2ข้อ1บอกว่าฟังก์ชัน f(x) ติดลบข้อ2บอกว่าไม่มีขอบเขตนะครับดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ทางด้านลบนะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบอินฟินิตี้นะครับ